คืนหนึ่งหิมะตกหนักทั่วเมือง พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา คุณเปิดประตูออกมาแล้วพบว่ามีรอยเท้าแปลกประหลาดปรากฏอยู่ในหิมะหน้าบ้าน รอยเท้านั้นไม่ใช่รอยคน ไม่ใช่รอยสัตว์ที่ใครเคยเห็น มันเรียงกันเป็นเส้นตรงสมบูรณ์แบบ เดินขึ้นไปบนกำแพงสูง ข้ามหลังคาบ้านลงสู่อีกฝั่ง แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดไม่มีสะดุด ราวกับว่าไม่มีสิ่งกีดขวางใดในโลกนี้สามารถหยุดมันได้ และรอยเท้าเหล่านั้นทอดยาวไปกว่า160กิโลเมตรนี่ไม่ใช่นิทานและนี่ไม่ใช่หนังสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศอังกฤษเมื่อปีคริสตศักราช1855และจนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าอะไรทิ้งมันไว้ย้อนกลับไปในฤดูหนาวปีคริสตศักราช1855มณฑลเดวอนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษกำลังเผชิญกับฤดูหนาวที่หนาวเหน็บผิดปกติตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมีนาคมอุณหภูมิแทบไม่เคยสูงกว่าจุดเยือกแข็งเลยสักวันแม่น้ำสายใหญ่สองสายคือแม่น้ำ X และแม่น้ำเทนต่างก็แข็งตัวจนเดินข้ามได้ชาวบ้านชินกับหิมะแล้วหิมะที่ตกทุกคืนทับถมกันขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นผืนขาวหนาที่ปกคลุมทุ่งนาถนนและหลังคาบ้านแล้วคืนวันที่8กุมภาพันธ์ก็มาถึงคืนนั้นหิมะตกหนักอีกครั้งลมพัดแรงจากทิศตะวันออกผู้คนปิดประตูหน้าต่างจุดเตาผิงแล้วเข้านอนโดยไม่รู้ว่ารุ่งเช้าชีวิตในเดวอนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเช้าวันที่9กุมภาพันธ์ชาวบ้านเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติบางแหล่งบอกว่าเป็นช่างทำขนมปังจากเมืองท็อปแชมป์ที่ออกมาเปิดร้านแต่เช้าตรู่แล้วพบรอยแปลกประหลาดอยู่หน้าร้านตัวเองรอยนั้นมีลักษณะคล้ายกีบม้าหรือกีบลาแต่ไม่ใช่เพราะมันเรียงกันแถวเดียวสนิทเหมือนสัตว์สองขาที่เดินตรงมาไม่ใช่สี่ขาและเมื่อเขาเดินตามรอยนั้นไปเรื่อยๆรอยนั้นก็ไม่หยุดรอยเท้าเหล่านี้มีขนาดประมาณ10เซนติเมตรยาวและ7-8เซนติเมตรกว้างระยะห่างระหว่างรอยอยู่ที่20-40เซนติเมตรฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือสิ่งที่รอยเท้าเหล่านี้ทำมันข้ามกำแพงสูง4เมตรโดยไม่แผ่วเลยรอยบนหน้ากำแพงด้านหนึ่งกระโดดข้ามไปแล้วรอยก็ปรากฏบนหน้ากำแพงอีกด้านทันทีโดยไม่มีรอยรบกวนหิมะรอบข้างเลยแม้แต่น้อยมันเดินขึ้นไปบนหลังคาบ้านผ่านยอดหลังคาไปแล้วลงมาอีกฝั่งเหมือนพื้นที่ลาดชันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับมันเดินข้ามกองหญ้าแห้งขนาดใหญ่มันผ่านลานบ้านที่มีรั้วและประตูล็อกแน่นมันข้ามแม่น้ำ X ที่กว้างรอยก็ปรากฏขึ้นอีกฝั่งโดยไม่ขาดตอนที่น่าสยองที่สุดรอยบางจุดนำไปสู่หน้าประตูบ้านแล้วก็หยุดที่ขอบประตูเหมือนสิ่งนั้นยืนเคาะประตูแล้วรอรายงานจากหมู่บ้านกว่า30แห่งทั่วเดวอนต่างยืนยันตรงกันว่าพบรอยเท้าเดียวกันยาวรวมกันกว่า160กิโลเมตรบางรายงานบอกว่าอาจยาวถึง200กว่ากิโลเมตรด้วยซ้ำข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วันหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและหนังสือพิมพ์ระดับชาติต่างพาดหัวข่าวนี้พร้อมกัน The Times ฉบับวันที่16กุมภาพันธ์ลงข่าวว่ารอยเท้าเหล่านี้ทำให้คนในหมู่บ้านตื่นตระหนกอย่างหนักและผู้ที่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติต่างพูดตรงกันว่านี่คือรอยเท้าของซาตานชาวบ้านในเมืองจอร์ลิชกลุ่มช่างฝีมือและพ่อค้าจำนวนหนึ่งตัดสินใจติดตามรอยโดยถือปืนและกระบองออกไปในเช้าวันนั้นพวกเขาเดินตามรอยจากจอร์ลิชไปจนถึงหมู่บ้านหลายแห่งใช้เวลาเดินหลายชั่วโมงก่อนจะกลับมามือเปล่าหมดแรงและไม่พบสิ่งใดเลยบาทหลวงมัสเกรฟแห่งโบสถ์ลิมสโตนถึงขั้นนำเรื่องนี้มาเทศนาในวันอาทิตย์โดยบอกว่ารอยเท้าเหล่านี้เป็นหลักฐานที่มองเห็นได้ว่าซาตานกำลังเดินเวียนรอบเมืองล่อลวงผู้คนให้หลงผิดแต่แล้วบาทหลวงก็พยายามปลอบโยนลูกวัดโดยเสนอว่า
รอยนี้อาจเป็นรอยของจิงโจ้ก็ได้ ใช่ครับ จิงโจ้คำอธิบายนั้นไม่ค่อยทำให้ใครสบายใจขึ้นนัก เพราะจิงโจ้ไม่ได้ทิ้งรอยกีบ และจิงโจ้ไม่สามารถเดินบนหลังคาหรือข้ามกำแพงสูง 4 เมตรได้ ความกลัวแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านจำนวนมากไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตก บางล็อกประตูและปิดหน้าต่างทุกบาน เหมือนกลัวว่าสิ่งที่ทิ้งรอยเท้าเหล่านั้นจะกลับมา แล้วมันคืออะไรกันแน่ ตลอด 100 กว่าปีที่ผ่านมา มีทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้นมา บางอันฟังดูสมเหตุสมผล บางอันก็แปลกยิ่งกว่าปริศนาตัวเอง ทฤษฎีแรกคือสัตว์ธรรมชาติ นักธรรมชาติวิทยาบางคนเสนอว่าอาจเป็นรอยของแบดเจอร์ เพราะแบดเจอร์มีนิสัยวางเท้าหลังลงบนรอยเท้าหน้าพอดีทำให้ดูเหมือนรอยสัตว์สองขา แต่ปัญหาคือแบดเจอร์ต้องหยุดพักเป็นระยะ และแบดเจอร์ไม่สามารถข้ามกำแพงสูงหรือเดินบนหลังคาได้ นักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งเสนอว่าอาจเป็นหนูผี เพราะหนูผีที่กระโดดจะทิ้งรอยที่ดูคล้ายกีบแยกสองแฉก แต่หนูผีก็ไม่สามารถสร้างรอยที่ทอดยาวกว่า 160 กิโลเมตรในคืนเดียวได้ ทฤษฎีที่ 2 คือบอลลูนทดลองทางทหาร ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา นักเขียนนามว่าเจฟฟรีย์เฮาส์โฮลด์เคยได้ยินเรื่องราวจากนายทหารคนหนึ่ง ว่าฐานทัพเรือเจฟฟอนพอร์ตกำลังพัฒนาบอลลูนทดลองสังเกตการณ์อากาศ และคืนนั้นบอลลูนดังกล่าวอาจหลุดออกมา โดยอุปกรณ์ยึดเหนี่ยวโลหะห้อยอยู่ใต้บอลลูนพัดไปตามแรงลม ทิ้งรอยเป็นระยะตามที่ต่างๆที่มันลอยผ่าน แต่ทฤษฎีนี้ก็มีปัญหา เพราะบอลลูนเชือกโลหะคงพันติดอะไรบางอย่างในระยะทางที่ยาวขนาดนั้น และคงไม่สามารถทิ้งรอยที่สม่ำเสมอและเป็นเส้นตรงได้ขนาดนี้ ทฤษฎีที่ 3 คือความเข้าใจผิดแบบกลุ่ม นักวิจัยสมัยใหม่หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ มีรอยสัตว์หลายชนิดกระจายอยู่ทั่วดีวอนในคืนนั้น ได้แก่ ลา สุนัข แมว และสัตว์อื่นๆ แต่เมื่อชาวบ้านพบรอยเหล่านั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น สภาวะอารมณ์ที่ตื่นตระหนกทำให้พวกเขาเชื่อมโยงรอยที่ไม่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดเข้าด้วยกัน กลายเป็นเรื่องราวเดียวที่ยาวนับ100 กิโลเมตร ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักพอสมควร เพราะพยานแต่ละคนก็บรรยายรอยเท้าแตกต่างกันเล็กน้อย และทฤษฎีสุดท้ายซึ่งชาววิกตอเรียนจำนวนมากเลือกเชื่อ ก็คือซาตานมาเยือนดีวอนจริงๆ ในปีคริสตศักราช 1855 ยุคสมัยนั้นผู้คนยังคงเชื่อมั่นในพลังของความชั่วร้ายอย่างลึกซึ้ง การที่รอยเท้าวนรอบประตูบ้านเดินไปยังโบสถ์และข้ามแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น ถูกตีความว่าเป็นสัญญาณเตือนจากพลังมืด สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือรอยเท้าปริศนาลักษณะเดียวกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ดีวอนเพียงครั้งเดียว ในปีเดียวกันนั้นหนังสือพิมพ์ Illustrated London News รายงานว่ารอยเท้าปริศนาแบบเดียวกันนี้ปรากฏเป็นประจำทุกปีบนเนินเขาในโปแลนด์ ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าเป็นรอยของสิ่งเหนือธรรมชาติมาช้านานแล้ว ในปีคริสตศักราช 1957 รอยเท้าลักษณะเดียวกันปรากฏในเมืองเอเวอร์เบิร์กประเทศเบลเยียม และในปี 2009 ชาวเหนือดีวอนใช่ครับดีวอนเองรายงานว่าพบรอยเท้าประหลาดในหิมะอีกครั้งคล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1855 อย่างน่าตกใจ ไมค์แจชนักวิจัยที่ศึกษาเหตุการณ์นี้อย่างจริงจังที่สุดสรุปในงานวิจัยของเขาว่าไม่มีทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งที่สามารถอธิบายรอยเท้าทั้งหมดได้ครบถ้วนอาจเป็นการรวมกันของหลายปัจจัยทั้งรอยสัตว์จริงการหลอกตาและการแต่งเติมของผู้คนแต่ก็ยังมีส่วนที่ไม่สามารถอธิบายได้กว่า 170 ปีผ่านมาแล้วคืนนั้นในดีวอนยังคงเป็นปริศนาบางทีคำตอบอาจอยู่ที่ว่าบางสิ่งในโลกนี้มันดีกว่าถ้าไม่มีคำอธิบายถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตาม FamLab X Fact นะครับ